สวัสดีเพื่อนๆผู้ฟังทุกท่านครับเรื่องที่ผมส่งมาให้ทางช่องเล่าเรื่องผีได้เล่าให้ฟังกันในวันนี้เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกของผมเองที่ได้เจอมาตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีครับผมชื่อโต้งนะครับขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2550หรือประมาณ16ปีที่แล้วตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบจากโรงเรียนสอนทำอาหารที่เมืองนอกมาหมาดๆเมื่อกลับมาอยู่ประเทศไทยผมก็ได้สมัครเข้าทำงานเป็นกุ๊กที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนั่นเองในส่วนของห้องครัวนั้นผมมีหน้าที่ทำอาหารให้เฉพาะแขก VIP ซึ่งในครัวก็จะมีพี่หลงเป็นหัวหน้าครัวพี่ก้อยพี่โอ่งน้องจินกับไอ้ไนท์ที่เป็นเด็กฝึกงานและผมรวมทั้งหมด6คนซึ่งทุกคนที่พูดมานี้ก็ต่างมีนิสัยที่เป็นกันเองและทำงานด้วยกันอย่างสนุกสนานจนผมทำงานได้ประมาณ1 อาทิตย์มีอยู่คืนหนึ่งที่จำได้ว่าเป็นคืนวันพระเวลาประมาณ20 ทุ่มผมสังเกตเห็นพี่โอ่งทำกับข้าวชุดหนึ่งที่ไม่มีในออเดอร์ลูกค้ามีแกง1 อย่างผัดผักของหวานและข้าวสวยร้อนๆและจัดวางในถาดกับข้าวพี่โอ่งถามพี่ก้อยว่าธูปกับไฟแช็กอยู่ที่ไหนพอพี่ก้อยบอกว่าอยู่ในลิ้นชักตู้แกก็เดินไปหยิบธูปกับไฟแช็กแล้วยกถาดกับข้าวออกจากครัวไปซึ่งมันน่าสงสัยตรงที่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเพราะปกติแล้วจะมีพนักงานเสิร์ฟมายกอาหารไปเองพอหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้พี่โอ่งก็กลับมาในครัวแบบตัวเปล่าเจออะไรเปล่าพี่ไอ้ไหนถามขึ้นพี่โอ่งก็บอกว่าไม่เจอแล้วทีนี้ผมก็เลยสงสัยและถามพี่โอ่งไปไหนมาเหรอพี่เอาอาหารไปให้แขก VIP น่ะพอพูดแค่นี้พวกพี่หลงพี่ก้อยและไอ้ไนท์ที่กำลังทำงานของตัวเองอยู่ก็พากันยิ้มแบบขำๆผมเองก็งงว่ามันน่าขำตรงไหนกันจนพี่หลงถามผมขึ้นมาน้องเชื่อเรื่องผีไหมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เคยเจอผีมาก่อนก็เลยตอบพี่หลงกลับไปก็50-50อ่ะพี่ครั้งหน้าก็ลองไปกับไอ้โอ่งดูสิรับรองว่า100%แน่ๆจากนั้นทุกคนก็ขำยกเว้นน้องจินคนเดียวที่มีอาการหน้าซีดจนผ่านไปถึงคืนวันพระอีกครั้งพี่โอ่งได้ทำอาหารแล้วจัดใส่ถาดกับข้าวแบบเดิมคราวนี้แกชวนผมไปด้วยและด้วยความอยากรู้อยากเห็นมาหลายครั้งผมจึงตัดสินใจตามแกไปเรา2 คนขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น5จากนั้นพี่โอ่งก็เดินนำผมไปที่ห้อง505เขาเปลี่ยนมาให้ผมถือถาดกับข้าวแทนแล้วไขกุญแจเข้าไปในห้องซึ่งผมก็เดินตามเข้าไปสิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้ก็คือบรรยากาศในห้องที่มืดสลัวและเย็นยะเยือกหน้าต่างปิดสนิททุกบานสภาพของใช้ต่างๆภายในห้องยังตั้งอยู่ตามปกติเหมือนไม่มีใครใช้มาก่อนแล้วพี่โอ่งก็บอกให้ผมเอาถาดไปวางไว้บนโต๊ะหน้าทีวีพอผมวางถาดอาหารลงแกจึงหยิบธูปออกมาจุด1 ดอกมีอาการมือสั่นเล็กน้อยพอไหว้เสร็จก็ปักธูปลงตรงกลางถ้วยข้าวสวยร้อนๆเท่าที่ดูแล้วผมก็เดาว่านั่นคงเป็นการเส้นไหว้อะไรสักอย่างหากไม่ใช่เทพพยดาที่ไหนก็ต้องเป็นผีอย่างแน่นอนไหว้อะไรเหรอพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันกลับก่อนว่าแล้วแกก็รีบก้าวเท้าออกจากห้องไปผมก็เดินตามหลังแกออกไปทว่าอยู่ๆผมก็ต้องชะงักเพราะรู้สึกว่ามีคนมาดึงชายเสื้อจากข้างหลังพร้อมกับได้กลิ่นเหม็นเน่าปะปนมากับกลิ่นของอาหารพอผมหันหลังกลับไปมองปรากฏว่าไม่เจอใครสักคนในห้องซึ่งไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ในใจของผมก็เต้นแรงขึ้นมาทันทีแล้วผมก็เหลือบไปเห็นธูปที่เพิ่งจุดไปเมื่อตะกี้แต่ตอนนั้นมันได้ไหม้จนเกือบจะหมดแล้วซึ่งน่าแปลกมากครับและคิดว่าชักจะไม่ดีแล้วจึงรีบก้าวเท้าออกจากห้องไปอย่างไวระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ผมก็ได้ถามพี่โอ่งว่าเอาของมาเส้นไหว้อย่างนี้แ
แขกที่เดินผ่านมาเห็นจะไม่สงสัยหรือกลัวกันเหรอพี่โอ่งตอบง่ายๆว่าก็อย่าให้เขาเห็นสิอีกอย่างถาดกับข้าวที่ถือมามันก็เหมือนถาดทั่วไปที่พนักงานยกไปเสิร์ฟตามห้องต่างๆถ้าใครบังเอิญมาเห็นเข้าจริงๆก็คงนึกว่าเราไปเสิร์ฟอาหารตามปกติตรงนี้ผมจึงหายสงสัยครับหลังจากที่ผมกับพี่โอ่งกลับเข้าครัวไอ้ไหนก็ถามแบบเดิมว่าเจออะไรหรือเปล่าซึ่งผมกับพี่โอ่งก็ไม่ได้บอกว่าเจออะไรทั้งนั้นโชคดีว่ะไม่เหมือนผมกับจินเรานี่เจอเต็มๆเลยพอไอ้ไหนพูดแบบนั้นก็เลยบอกว่าจริงๆผมก็เจอเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามีคนดึงชายเสื้อจากข้างหลังด้วยพี่โอ่งที่ไปด้วยกันจึงหันมามองทำสีหน้าเหมือนจะถามผมว่าเหรอแล้วทำไมไม่บอกกันแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาไปครั้งแรกก็เจอเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยของผมเจอหนักกว่านี้อีกจากนั้นไอ้ไหนมันก็เล่าให้ฟังครับว่าประมาณ1 เดือนก่อนหน้านี้มีอยู่คืนหนึ่งถึงเวรของมันที่ต้องเอาถาดกับข้าวไปเส้นไหว้ผีที่ห้อง505คืนนั้นมันเปิดประตูเข้าไปในห้องตามปกติวางถาดไว้ที่โต๊ะหน้าทีวีเรียบร้อยขณะที่กำลังจุดธูปมันก็ได้กลิ่นสาบเน่าลอยมาเตะจมูกจางๆแค่นั้นมันก็ขนลุกสู้ขึ้นมาทั้งตัวแล้วไอ้ไหนรู้แก่ใจว่านี่คงไม่ใช่กลิ่นจากหนูตายหรือสัตว์ตายที่ไหนทั้งนั้นคงจะเป็นกลิ่นของอดีตเจ้าของห้องที่ตายไปแล้วแน่ๆมันจึงรีบจุดธูปแล้วปักลงที่ถ้วยข้าวสวยอย่างไวแต่แล้วเพราะความลนลานหรือความซวยอะไรไม่ทราบมือของมันปัดไปโดนถ้วยข้าวจนพลิกทำให้ข้าวหกกระจัดกระจายเต็มพื้นแล้วแทบจะพร้อมๆกันนั่นเองมันก็ได้ยินเสียงผู้ชายตวาดดังขึ้นในห้องเฮ้ยมึงทำอะไรไอ้ไหนสะดุ้งโหยงจนต้องหันไปมองทางเสียงที่ได้ยินนั้นในใจยังคิดว่าคงมีคนอื่นหรือไม่ก็ผู้จัดการมาเห็นเข้าพอดีแต่พอมองทางประตูแล้วก็ไม่เจอใครแล้ววินาทีนั้นมันก็ได้ยินเสียงคนหายใจดังฟืดฟาดเหมือนคนที่เหนื่อยจากการไปวิ่งมาไกลๆตรงมุมหนึ่งของห้องที่มืดสลัวนั่นเองมันเห็นเงาคนที่สูงใหญ่กว่าคนปกติยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาของมันทั้งสองข้างแดงฉานเหมือนสะท้อนแสงไฟกำลังจ้องมองมาทางนี้พอเห็นอย่างนั้นไอ้ไหนก็ถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะสำนึกรู้ตัวขึ้นได้ว่ามันเห็นอะไรและทำอะไรลงไปก่อนหน้ามันจึงรีบยกมือขึ้นไหว้ขอโทษขอโพยแล้วหันหน้าวิ่งออกจากห้องไปทันทีและนี่ก็คือเรื่องที่ไอ้ไหนเจอมาครับมันบอกว่าที่เห็นจัดๆก็ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วทีนี้ผมจึงถามต่อไปว่าห้องนั้นมันมีประวัติยังไงไอ้ไหนรับหน้าที่เป็นคนเล่าให้ฟังต่อว่าเมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานได้มีผู้ชายคนหนึ่งอายุมากแล้วซึ่งเป็นเพื่อนของผู้จัดการโรงแรมได้มาพักที่ห้อง505นั้นผู้จัดการจึงมอบหน้าที่ให้ครัวของเราคอยทำอาหารให้อยู่มาอีก2 วันมันก็น่าแปลกใจที่แกไม่สั่งอาหารอะไรเลยทางเราก็คิดว่าแกคงออกไปเที่ยวหรือไม่ก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปแล้วจึงไม่ได้ถามผู้จัดการจนเวลาผ่านไปอีกหลายวันอยู่ๆก็มีออเดอร์ของเพื่อนผู้จัดการคนนั้นเด้งมาที่เครื่องรายการอาหารบอกให้ทำอาหารไปส่งที่ห้องซึ่งรายการอาหารก็ตรงกับที่พี่โอ่งเคยทำไปเส้นไหว้นั่นแหละทางครัวก็ทำให้ตามที่สั่งปรากฏว่าพอเด็กเสิร์ฟยกไปให้ที่ห้องในวันนั้นก็พบว่าแกได้เสียชีวิตคาห้องไปหลายวันแล้วสภาพศพคือเน่าจนดูไม่ได้ทีนี้พอคนในครัวรู้ก็ขนลุกไปตามๆกันและภายหลังจึงได้รู้สาเหตุการตายของแกว่าเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายจากนั้นเป็นต้นมาวิญญาณของแกก็ยังวนเวียนอยู่ที่ห้องนั้นแขกคนไหนที่เข้าไปพักต่างก็เจอดีกันหมดผู้จัดการจึงนิมนต์พระมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ทว่าผ่านไปก็ยังมีคนพบเห็นวิญญาณของแกยังวนเวียนอยู่ที่ห้องนั้นไม่ไปไหนจนสุดท้ายผู้จัดการจึงต้องปิดห้องนั้นไปก่อนเวลาผ่านไปอีกหน่อย
วิญญาณของแกก็ไปเข้าฝันผู้จัดการบอกว่าหิวมากๆไม่มีใครทำบุญไปให้เลยจากนั้นผู้จัดการจึงสั่งให้ครัวของเราทำกับข้าวไปเส้นไหว้ในทุกๆวันพระอย่างที่เห็นนั่นเองทีนี้เราคงสงสัยว่าทำไมวิญญาณของแกยังไม่ไปไหนใช่ไหมครับเรื่องนี้ไอ้ไหนบอกว่าผู้จัดการได้ไปถามหลวงพ่อที่แกเคารพท่านหนึ่งแล้วได้ความว่าต้องให้ญาติของผู้ตายมาอัญเชิญวิญญาณกลับบ้านอีกครั้งหลังจากที่นำศพกลับไปทำบุญแล้ววิญญาณถึงจะออกจากตรงนั้นได้ซึ่งผู้จัดการก็ได้โทรไปบอกกับญาติของผู้ตายแล้วแต่ทางนั้นกลับไม่ยอมมาสักทีเพราะอยู่ไกลถึงจังหวัดเชียงรายจึงไม่มีใครอยากมาแต่ละคนอ้างว่าติดธุระบ้างอ้างว่าไม่มีเวลาบ้างพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ผมจึงลองเสนอว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้โปรโมชั่นกับทางญาติของผู้ตายได้พักฟรีที่ห้องสวีท2 คืน 3 วันไปเลยเขาจะได้อยากมาพี่หลงก็บอกว่าเข้าท่าดีและจะลองไปเสนอผู้จัดการดูทีนี้ผมจึงลองเปลี่ยนเรื่องมาถามน้องจินบ้างว่าเธอเจอดีมายังไงเรื่องนี้พี่ก้อยเป็นคนอาสาเล่าเองครับเพราะทั้ง2 คนไปเจอมาด้วยกันพี่ก้อยเล่าว่าคืนนั้นพี่ก้อยกับน้องจินไปกัน2 คนพอไปถึงหน้าห้องขณะที่พี่ก้อยกำลังยืนไขกุญแจที่ประตูส่วนน้องจินก็ถือถาดกับข้าวรออยู่เธอก็รู้สึกเหมือนมีอะไรแหลมๆมาเขี่ยที่เท้าจึงก้มลงมองดูแล้วเธอก็ต้องตกใจจนตาค้างไปเลยครับเมื่อเธอเห็นนิ้วมือของคนที่เรียวยาวสีดำยื่นออกมาจากช่องใต้ประตูแล้วพอพี่ก้อยไขกุญแจได้มันก็หายกลับเข้าไปพี่ก้อยบอกว่าตอนนั้นน้องจินได้แต่ยืนอึ้งพูดอะไรไม่ออกแกคิดว่าเธอคงเจอดีเข้าแล้วแน่ๆแต่ไม่อยากทักถามอะไรมากเพราะแกเองก็กลัวจึงหยิบถาดกับข้าวแล้วเดินเข้าไปในห้องคนเดียวปล่อยให้น้องจินยืนรอที่หน้าห้องพี่ก้อยวางถาดกับข้าวลงแล้วจุดธูปปักไว้แต่แล้วอยู่ๆน้องจินก็ร้องเสียงหลงขึ้นจนพี่ก้อยตกใจไปด้วยพอหันไปมองก็เห็นว่าน้องจินนอนหมดสติอยู่ที่หน้าห้องแล้วจากนั้นแกจึงรีบโทรเรียกพนักงานคนอื่นให้มาช่วยกันหามน้องจินไปส่งโรงพยาบาลทันทีภายหลังที่น้องจินฟื้นขึ้นมาแล้วเธอก็เล่าว่าเห็นเงาผู้ชายตัวใหญ่ๆดวงตาแดงฉานเหมือนสะท้อนแสงไฟกำลังจะเดินมาโอบกอดพี่ก้อยจากข้างหลังเธอจึงร้องกรี๊ดขึ้นด้วยความตกใจและสลบไปนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องที่พี่ก้อยกับน้องจินเจอมาครับหลังจากเหตุการณ์นั้นทั้ง2ก็ไม่กล้าเอากับข้าวไปวางไว้ที่ห้อง505อีกเลยจนเหลือแต่พี่โอ่งคนที่ไม่เคยเจอดีอะไรกับไอ้ไนท์2 คนที่ต้องไปแทนอย่างจำใจพอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วผมก็ไม่ได้กลัวจนถึงขั้นต้องไปลาออกนะครับเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะดูปอดแหกไปหน่อยผมจึงยังอยู่ทำงานต่อกับคนอื่นๆตามปกติหลังจากนั้นในทุกๆวันพระก็จะเป็นเวรพี่โอ่งเอากับข้าวไปไว้ที่ห้อง505บ้างผมไปบ้างไอ้ไหนไปบ้างหรือบางทีผมก็ไปกับไอ้ไหนซึ่งแต่ละครั้งเราก็ไม่ได้เจออะไรเป็นจริงเป็นจังมีบ้างบางครั้งที่ได้กลิ่นเหม็นเน่าบางครั้งก็รู้สึกขนลุกแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ถือว่าเป็นการทักทายกันไปครับจนเวลาผ่านไปเกือบเดือนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหลานของผู้ตายได้เข้ามาพักที่โรงแรมตามข้อเสนอที่ว่าให้พักห้องสวีทแบบฟรีๆ2 คืน 3 วันมาพร้อมกับแฟนของเธอก่อนเดินทางกลับผู้จัดการจึงถือโอกาสพาเธอไปอัญเชิญวิญญาณตาของเธอกลับไปด้วยในส่วนของขั้นตอนพิธีกรรมอัญเชิญวิญญาณนั้นผมก็ไม่ได้ไปรู้เห็นด้วยจึงไม่รู้ว่าเขาทำกันอย่างไรบ้างแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็ไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของวิญญาณที่ห้อง505นั่นแล้วและไม่ต้องเอาของไปเส้นไหว้แล้วด้วยจนเวลาผ่านไปอีกหน่อยผู้จัดการก็ให้กลับมาเปิดบริการห้องนั้นตามปกติเรื่อยมาครับ